รัตนัตยัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยขอความเจริญในธรรมจงพึงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีทุกท่าน วันนี้อาตมาพบกับท่านทั้งหลายก็ตรงกับวันที่23เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช2568ถ้านับทางจันทรคติก็ตรงกับวันจันทร์แรม13ค่ำเดือน7ปีมะเสงก็เป็นอีกวาระหนึ่งที่เราท่านทั้งหลายได้ตื่นขึ้นมาประกอบคุณงามความดีท่านทั้งหลายอาจจะสงสัยนะว่าเหตุใดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงต้องอุบัติขึ้นมาถึงแม้ว่าบางช่วงบางเวลาพระองค์ไม่ได้อุบัติขึ้นเพราะว่ายังไม่มีผู้ที่บำเพ็ญบารมีเต็มเพราะว่าการอุบัติขึ้นมาของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่า5 ปีครั้งเหมือนกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีหรือว่า2 ปีครั้งหรือ3 ปีครั้งเหมือนกับการต่อใบขับขี่อะไรอย่างนี้ไม่ใช่จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อบุคคลคนนั้นได้บำเพ็ญบารมีเต็มเปี่ยมแล้วถึงจะสามารถมาอุบัติขึ้นได้เพราะฉะนั้นบางช่วงบางเวลาก็ไม่มีไม่ได้มี3 ปีครั้ง4 ปีครั้งนี่เราจะเห็นว่าพระองค์ปรินิพพานมาต้อง2,500 กว่าปีแล้วก็ยังไม่มีใครมาแทนได้เพราะว่าบารมีของพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปคือพระสยามเมตไตรนั้นบารมียังไม่เต็มยังไม่ถึงไม่เหมือนกับผู้อำนวยการโรงเรียนหรือว่านายกรัฐมนตรีหรือว่าประธานาธิบดีถ้าเกิดว่าได้ตายหรือว่าได้เกษียณแล้วก็จะมีคนอื่นมาแทนนี่ก็คือให้เข้าใจแต่ให้รู้ว่าการอุบัติขึ้นมาของพระพุทธเจ้านั้นอุบัติขึ้นมาเพื่อที่จะมาบอกทางโดยเฉพาะการปฏิบัติตัวของเราโดยเฉพาะทางแห่งความพ้นทุกข์ถ้าอุบัติขึ้นมาถ้าในโลกนี้ไม่มีความทุกข์เนี่ยพระองค์ก็ไม่จำเป็นต้องอุบัติขึ้นมาเหมือนกับยารักษาโรคถ้าเราไม่มีอาการป่วยไม่มีอาการเจ็บไข้ยาก็ไม่มีความหมายเราไม่ต้องไปหาหมอหรือโรคนี้เราไม่มีการเจ็บป่วยก็ไม่จำเป็นต้องมีหมอมีโรงพยาบาลดังนั้นด้วยเหตุที่โลกเรามีความทุกข์พระองค์จึงต้องอุบัติขึ้นมาเพื่อมาบอกทางเราคำว่าเราจะได้ยินคำว่าพระองค์พาเราไปสู่ความพ้นทุกข์นั่นไม่ใช่ว่าพระองค์ใช้ฤทธิ์ใช้เดชอะไรมาบันดาลให้พวกเราพ้นทุกข์แต่พระองค์มาบอกทางพวกเราต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในเขาเรียกว่าวัฏฏะก็คือการวนไม่รู้จักสิ้นสุดตราบใดถ้าเรายังไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเราให้เกิดปัญญาจนนำพาไปสู่ความออกไปจากวัฏฏะได้เราก็ยังวนอยู่อย่างนั้นแต่พระองค์เป็นผู้ที่มาบอกทางว่าการที่จะออกไปจากวัฏฏะนั้นจะต้องทำอย่างไรไม่ใช่พระองค์ยื่นมือมาจับเราออกไปจากวัฏฏะเหมือนเราต้องนึกถึงว่าเวลาเราไปเห็นน้ำมันวนจะเห็นว่าสิ่งของก็จะวนตามน้ำวนไปไม่สามารถที่จะออกจากวงจรของการเวียนว่ายตรงนั้นได้พระองค์ไม่ใช่จับเราออกมาจากวังวนตรงนั้นแต่พระองค์บอกวิธีการที่จะออกทำไมพระองค์จึงมาบอกวิธีการเพราะว่าพระองค์รู้วิธีการที่จะออกจากวัฏฏะตรงนั้นได้แล้วจึงมาบอกเราอันนี้ก็ขอให้เราทำความเข้าใจเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าหลักการทำความดีของเราแต่วันนี้อาตมามีความตั้งใจจะพูดถึงเรื่องว่าเราทุกข์เพราะขันธ์ 5อย่างไร
หัวข้อนะเราทุกข์เพราะขันธ์ห้าอย่างไรนะแต่ก่อนที่เราจะฟังตรงนี้เนี่ยเรามาทำความเข้าใจหลักการทำความดี โดยทั่วไปก็จะมีคำอยู่สองกลุ่มนะเราจะได้ยินบ่อยๆนะครูบาอาจารย์หรือว่าเวลาโยมเปิดฟังธรรมะที่ไหนก็ตาม ก็จะมีคำว่าทานศีลภาวนาทานศีลภาวนาทานศีลภาวนาเนี่ยได้ยินบ่อยๆนะก็ไม่หลักการทำความดี แล้วอีกอย่างหนึ่งโยมจะได้ยินคำว่าศีลสมาธิปัญญาที่เราเรียกว่าสิกขาสิกขาสามเนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องศึกษาให้เกิดความเข้าใจคำว่าศึกษาเนี่ยศึกษาให้เกิดความเข้าใจ แต่ในบรรดาทั้งสองกลุ่มที่เอามาพูด ไม่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนาเนี่ยมันไม่ถึงมาเป็นลำดับของการทำความดี เราจะเห็นว่าการให้ทานเป็นสิ่งที่ทำง่าย การรักษาศีลสูงกว่าการให้ทาน แล้วก็ภาวนาสูงกว่าการรักษาศีลแต่ทั้งสามอย่างนี้ก็จะต้องไปด้วยกันนะทานศีลภาวนาและอีกอย่างหนึ่งเราจะยินคำว่าศีลสมาธิปัญญาอันนี้หมายถึงว่าถ้าเราจะพ้นทุกข์จริงๆเราต้องศึกษาเรื่องศีลเรื่องสมาธิแล้วก็เรื่องปัญญามันจะเกิดกันตามลำดับแต่สรุปแล้วญาติโยมทั้งหลายในบรรดาสองกลุ่มที่มาพูดนี้ศีลสำคัญนะศีลสำคัญที่สุดนะศีลสำคัญที่สุดทำไมถึงว่าศีลสำคัญที่สุดเพราะว่าศีลทำให้เราเกิดหรือการทำให้เราได้อัตภาพความเป็นมนุษย์เมื่อเราไม่ได้อัตภาพความเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะทำทานโอกาสที่เราจะภาวนาให้เกิดปัญญาเลยมันทำไม่ได้นะเพราะว่าคนที่จะบรรลุธรรมหรือเข้าใจธรรมเนี่ยก็ต้องเริ่มมาจากมนุษย์ก่อนเริ่มจากมนุษย์อย่างเทวดาหรือว่าชั้นพรหมที่บรรลุก็ต้องบรรลุธรรมจากมนุษย์ไปก่อนแล้วก็ถึงจะไปต่อที่อะไรต่อที่สวรรค์ต่อที่พรหมโลกได้เราจะเห็นว่าเราเคยได้ยินใช่ไหมเวลาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านแสดงธรรมแต่ละครั้งเนี่ยมีเหล่าเทพพยดาหรือเทวดานี่บรรลุธรรมกันมากมายเนี่ยส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะได้สะสมบุญบารมีมาตั้งแต่ความเป็นมนุษย์ก่อนนะได้เป็นสัมมาทิฏฐินะได้ฟังธรรมหรือว่ามีความศึกษาหลักธรรมแล้วจนเกิดความรู้ความเข้าใจนะส่วนใหญ่ก็จะได้บรรลุนะเป็นโสดาบันหรือจะเป็นสกทาคามีหรือจะสูงสุดก็เป็นอนาคามียังไม่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็จะมีที่อยู่ที่เราเรียกว่าสุทธาวาสภูมิห้าเนี่ยนะในการได้ฟังธรรมจากพระเจ้าเพิ่มเติมเนี่ยมันก็ทำให้บรรลุธรรมเนาะหลายโกฏนะในคัมภีร์ก็บอกว่าเวลาแสดงธรรมจักรเนี่ยนอกจากปัญญาโกฏัญญะซึ่งเป็นมนุษย์ที่จะมีความเข้าใจสำเร็จเป็นโสดาบันแล้วเนี่ยพวกเหล่าเทพพยดาก็ได้บรรลุธรรมก็เกิดมาจากการเป็นมนุษย์ถ้าโยมไม่ได้อัตภาพความเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยมันไม่มีทางนะมันไม่มีทางที่จะต่อยอดได้นะต่อยอดได้เพราะนั้นต้องให้ได้ความเป็นมนุษย์ก่อนดังนั้นศีลห้าเนี่ยจึงเป็นหลักของการปฏิบัติเพื่อความเป็นมนุษย์ญาติโยมทั้งหลายได้เกิดมาในชาตินี้เนี่ยก็ชาติที่แล้วได้ปฏิบัติศีลห้ากันแบบสมบูรณ์นะเราจะเห็นว่ายิ่งปฏิบัติศีลห้าสมบูรณ์มากเท่าไหร่อัตภาพความเป็นมนุษย์ของเราก็จะดีตามที่เราปฏิบัติมานะเหมือนคนที่เป็นนางแบบนายแบบเป็นดาราร่างกายเกิดมาแล้วสมส่วนสมประกอบหน้าตาหล่อเหลาหน้าตาสดสวยเนี่ยเพราะได้ปฏิบัติศีลขึ้นมาเหมือนกับเราท่านทั้งหลายเนี่ยถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติศีลห้ากันมาไม่มีทางที่จะได้ความเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นหลักของการปฏิบัติทำความดีเนี่ยเราจะต้องทำศีลของเราก่อนนะโดยเฉพาะศีลห้าถ้าเราไม่ได้ศีลห้าไม่ได้อัตภาพความเป็นมนุษย์เนี่ยนะมันยากที่การจะบรรลุธรรมได้สำเร็จธรรมแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลาท่านจะอุบัติขึ้นมาเป็นพระพุทธเจ้าก็ต้องอุบัติในภพภูมิของความเป็นมนุษย์นะภพภูมิของความเป็นมนุษย์และมนุษย์ที่ว่านี้ก็ต้องอยู่ในชมพูทวีปนะต้องอยู่ในชมพูทวีปเดี๋ยววันหลังอาตมาจะพูดถึงทวีป4อย่างก็คิดว่าท่านทั้งหลายก็คงเคยได้ฟังแล้วเพราะฉะนั้นที่เราบอกว่า
มนุษย์ต่างดาวอะไรต่างๆเหล่านั้นนะไม่ใช่เกินความจริงนะไม่เกินความจริงแต่จะมีรูปร่างแบบไรเดี๋ยวอาตมาจะนำมาว่าในในพิภพในจักรวาลของเราเนี่ยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ในคัมภีร์พระอภิธรรมแล้วว่ามันจะมีอยู่4 ทวีปนะ4 ทวีปเรานี่ก็เรียกชมพูทวีปนะชมพูทวีปนี่ไม่ใช่หมายถึงแค่ประเทศอินเดียประเทศเดียวมันรวมทั้งโลกนี่แหละเราเรียกว่าชมพูทวีปมันจะมีรูปร่างหน้าตาแล้วก็อายุที่แตกต่างกันนะวันหลังจะนำพาเรื่องของทวีปทั้ง4หรือมนุษย์ต่างดาวที่เรามีความเข้าใจกันนะมาเล่ามากล่าวให้ฟังนะเพราะนั้นขอให้เราเข้าใจก่อนว่าการที่เราจะต้องได้อัตภาพความเป็นมนุษย์ก่อนถึงจะได้ทำความดีอย่างอื่นก่อนถึงจะได้ทำความดีอย่างอื่นได้อันนี้เราจะทำอย่างไรถึงจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ก็คือศีล 5เป็นมนุษย์ถึงจะสามารถประทำความดีต่อยอดไปจนถึงความพ้นทุกข์ได้ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเราทุกข์เพราะขันธ์ 5อย่างไรนะเดี๋ยวจะอธิบายเป็นข้อไปนะก็เคยพูดคร่าวๆไว้บ้างแล้วละในความทุกข์ของมนุษย์เราเนี่ยมันจะมีทุกข์อยู่2อย่างคือทุกข์กายกับทุกข์ใจนะก็เข้ากับนะคำที่ว่าในโลกเราไม่มีอะไรนอกจากรูปกับนามนะหรือว่าจิตนะจิตกับอารมณ์นะจิตกับอารมณ์นะจิตคือตัวรู้ก็เป็นนามอารมณ์ก็เป็นรูปนะหรือพูดง่ายๆก็คือมีตัวรู้ก็คือจิตกับสิ่งที่จิตรู้ก็คืออารมณ์นะในโลกนี้ก็คือรูปกับนามนั่นแหละนะแต่ว่าความทุกข์ของเราเนี่ยมันจะมีทุกข์กายกับทุกข์ใจเรามาดูว่าในขันธ์ 5เนี่ยมันจะมีทุกข์อยู่2อย่างนี้อยู่นะมันจะมีทุกข์อยู่2อย่างนี้อยู่แต่เราจะรู้ว่ามันทำไมมันจึงทุกข์เพราะนั้นการได้อัตภาพความเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยมันต้องควบคู่กับความทุกข์นะทีนี้เราจะทำอย่างไรนะจะคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะถึงจะไม่ทุกข์กับมันพระพุทธเจ้าบอกว่าขันธ์ 5เป็นตัวทุกข์นะมันมีคำอธิบายอยู่ในการทำวัดเช้าแปลนะเดี๋ยวจะมาอ่านให้ฟังเนาะเรามาดูก่อนนะอันดับแรกรูปนะขันธ์ 5ก็ประกอบด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณรูปก็คือสิ่งที่ถูกปรุงแต่งด้วยธาตุทั้ง4ก็คือดินน้ำลมไฟเนี่ยหรือดินน้ำไฟลมเนี่ยนะเราเข้าใจแล้วเพราะเราฟังมาหลายรอบแล้วทั้งของอาตมาแล้วก็ของผู้อื่นมันจะเจ็บในรูปแบบมันจะทุกข์ในรูปแบบของความเจ็บป่วยทางร่างกายบางคนโชคดีบางคนโชคดีได้อัตภาพความเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยไม่เจ็บไม่ป่วยบางคนชีวิตนี้ไม่เคยเข้าโรงหมอหรือเข้าก็ไม่เคยนอนเข้าอาจจะไปให้หมอรักษาแต่ไม่เคยนอนโรงพยาบาลนะก็มีเหมือนขอโทษเนาะหลวงพ่ออาตมานี่ในชีวิตไม่เคยไปนอนโรงพยาบาลเวลานอน5 เดือนอยู่ในห้อง ICU ก็ไม่ได้ออกกลับบ้านเลยหรือว่าโยมยายนี่ก็ไม่เคยนอนไม่เคยไปนอนป่วยเป็นต้องไปเยี่ยมกันที่โรงพยาบาลไม่เคยก็แสดงว่าทำบุญไว้ดีสำหรับคนที่มีความเจ็บป่วยน้อยแต่ว่าเราจะทุกข์ในรูปแบบของความเจ็บป่วยอันนี้คือความเจ็บทางกายแล้วเช่นมีดบาดเช่นไม่สบายเป็นโรคนั้นโรคนี้เนี่ยเราเกิดความทุกข์เพราะร่างกายเราร้อนบ้างหนาวบ้างปวดปัสสาวะอุจจาระอะไรต่างๆหิวร้อนกระหายต่างๆเหล่านี้มันจะเจ็บป่วยในรูปแบบมันจะทุกข์เพราะรูปแบบนี้ที่เรามีรูปนะส่วนเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันเป็นนามมันไม่ได้มีความเจ็บปวดทางกายแต่มันเป็นความเจ็บปวดหรือความทุกข์ทางใจแต่ถึงบอกว่าความทุกข์มันจะมี2อย่างคือทุกข์กายกับทุกข์ใจเรารู้แล้วว่ารูปเป็นสาเหตุของความทุกข์กายทุกข์กายแต่ว่าทุกบางอย่างมันก็มีจุดสิ้นสุดก็มีจิตสิ้นสุด
หรือถ้าเราไม่เรายังไม่หายทุกข์เช่นเวลาเราปวดศีรษะเนี่ยเรามีความทุกข์เราก็มียามาบรรเทาอาการปวดหัวของเรานะหรือว่าเราปวดท้องเราก็มียาเพื่อที่จะมาบรรเทาของความปวดท้องทำให้เราหายทุกข์ทางกายนี่มันรักษาไม่ยากทุกข์ทางกายรักษาไม่ได้ไม่ยากถ้าเกิดว่าโยมร้อนมากก็เกิดความทุกข์โยมก็หาทางที่จะเปิดแอร์หาทางที่จะเปิดพัดลมหรือว่าไปอยู่ตามร่มไม้ไอ้ความทุกข์ที่เรามีอยู่ก็จะหายไปหรือเวลาเราเจ็บเจ็บป่วยเจ็บตรงนั้นมีดบาดตรงนี้มันไม่ช้าเดี๋ยวก็หายไอ้ทุกข์ทางกายเนี่ยไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่แต่ไอ้ทุกข์อีก4อย่างทุกข์ที่เกิดจากการเวทนาก็คือการเสวยอารมณ์นี่แหละตัวที่กำลังพูดอยู่นี่แหละทุกข์สุขแล้วก็เฉยๆแต่เราจะมาพูดถึงเรื่องข้อที่3ที่จะเน้นข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5เนี่ยสัญญาคือความจำได้หมายรู้มันทุกข์ยังไงมันทุกข์ยังไงเวลาเราจำเพราะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยโยมเคยได้ยินไหมโยมอาจจะมีอดีตอะไรที่มันทำให้เราเจ็บปวดนะเช่นมีคนคนหนึ่งมาทำให้เราเนี่ยโหเจ็บปวดมากแต่ถ้าไม่เห็นหน้าก็ไม่เป็นไรแต่พอมาเห็นหน้านึกขึ้นได้ว่าไอ้คนนี้พอเจอหน้านะสัญญาความจำมันผุดขึ้นมาเลยไอ้คนนี้เองที่มันทำให้เราทุกข์อีกคนนี้เองที่ทำให้เราทุกข์เราก็เลยเกิดความทุกข์ขึ้นมาเพราะความจำที่เรามีต่อบุคคลคนนั้นเราทุกข์เราบางทีเนี่ยสัตว์เลี้ยงของเราไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นแมวเราเลี้ยงไว้พอเราไปเห็นมันตายไปมันก็ตอนเกิดใหม่ๆมันตายใหม่ๆเนี่ยโอ้บางคนทำใจไม่ได้ร้องไห้เสียน้ำตากว่าจะทำใจได้ก็ใช้เวลาเพราะว่าความทุกข์บางอย่างมันแก้ไขได้บางทุกข์บางอย่างมันแก้ไขไม่ได้โดยเฉพาะความทุกข์ที่เกิดจากการพลาดพลาดโดยเฉพาะความทุกข์ที่เกิดจากการสูญเสียเนี่ยมันแก้ไม่ได้ต้องให้การเวลาเท่านั้นเป็นสิ่งที่จะมากลบเกลื่อนเลอะเลือนทำให้เราหายทุกข์หรือเบาทุกข์ไปเราสังเกตวินาทีแรกที่มีคนมาบอกเราว่าญาติเราเสียพ่อเราเสียแม่เราเสียนี่เราเสียใจหรือเรารู้ว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมันตายจากไปนี่เราเสียใจแต่พอเวลาผ่านไปปี2ปีความเสียใจเหล่านั้นความทุกข์เหล่านั้นก็ค่อยๆคลายไปเพราะว่ามีเวลามาเป็นสิ่งที่ลบเลือนความทุกข์ของเราแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเห็นรูปจำได้ว่ารูปนี้เป็นรูปไอ้มอมไอ้มอมไอ้แดงที่เราเลี้ยงไว้มันก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาอีกหรือบางทีถ้าเราไม่ไปนึกถึงมันเนี่ยมันก็ไม่มีความทุกข์ก็เกิดความทุกข์ไม่ได้ดังนั้นสัญญาเนี่ยความจำได้มันก็ทำเป็นสาเหตุหนึ่งนะที่ทำให้เราทุกข์เป็นสาเหตุหนึ่งไอ้การจำได้เนี่ยส่วนประการที่4คือสังขารเนี่ยโยมไอ้ทั้งหมด5ตัวเนี่ยโยมสังขารตัวที่4เนี่ยส่วนใหญ่เราจะทุกข์เพราะตัวนี้เป็นหลักเลยก็คือการปรุงแต่งหรือความคิดนั่นแหละโยมพูดง่ายๆสังขารนะสังขารก็แปลว่าการปรุงแต่งหรือความคิดเนี่ยคิดดีเรียกว่ากุศลคิดชั่วเรียกว่าอกุศลถ้าคิดกลางๆไม่ดีไม่ชั่วแล้วเรียกว่าอัพยากฤิเนี่ยเป็นตัวสำคัญที่สุดเลยคนเราถ้าไม่คิดมันก็คือไม่ทุกข์จริงไหมโยมถ้าโยมไม่คิดมันก็ไม่ทุกข์เราอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเอาจิตไปอยู่ที่ไปดูการพองยุบของท้องหรือว่าเอาไปอยู่กับตามดูลมหายใจเข้าตามดูลมหายใจออกลมหายใจเข้าสั้นก็รู้ออกสั้นก็รู้เข้ายาวก็รู้ออกยาวก็รู้เอาจิตจดจ่ออยู่ที่กรรมฐานอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งมันก็ไม่ความทุกข์มันทำอะไรไม่ได้ไม่เปิดช่องให้ทุกข์มันเข้ามาแต่พอเราคิด
โดยเฉพาะคิดในเรื่องของตัวเราเองคิดถึงอดีตคิดถึงอนาคตคิดถึงการงานที่เราทำคิดถึงครอบครัวมันก็นำมาซึ่งความทุกข์แล้วก็สำคัญคือเราชอบปรุงแต่งมันปรุงแต่งเช่นเวลาเราเห็นใครสักคนว่าเนี่ยถ้าหน้าที่ของจิตมันก็คือเห็นอย่างเดียวไอ้การที่เราจะไปปรุงแต่งต่อนะว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นบุคคลที่เราเห็นนะมันเป็นมนุษย์แล้วบุคคลนั้นมันก็เป็นผู้หญิงบุคคลนั้นก็เป็นผู้ชายปรุงแต่งต่อไปโอ้ไอ้คนนี้สวยไอ้คนนี้ไม่สวยไอ้คนนี้ขี้เหร่สิ่งเหล่านี้มันจะนำมาซึ่งเวทนาคือการเสวยความสุขความทุกข์นี่เองดังนั้นไอ้ศีลไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยไอ้ตัวเนี่ยสำคัญที่สุดที่มันกวนใจเราอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่าสังขารนี่แหละสังขารคือความคิดคือการปรุงแต่งปรุงแต่งมันถ้าเราไม่ปรุงแต่งถ้าเราไม่คิดความทุกข์ก็ทำอะไรเราไม่ได้เพราะนั้นไอ้การที่จะไม่ให้จิตคิดเนี่ยมันทำยากดังนั้นจึงต้องหางานใดงานหนึ่งที่เราเรียกว่างานกรรมฐานเนี่ยให้จิตมันอยู่กันตรงนั้นถ้าจิตมันไม่อยู่ตรงนั้นแล้วมันก็จะคิดพาเรื่องความทุกข์มาหาเราอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตเราจะคิดหรือว่าสิ่งที่จะเป็นในอนาคตเราจะเกิดความกังวลมันก็จะนำพาซึ่งความทุกข์มาหาเราแต่ถ้าเราอยู่ในโมเมนต์หรือในช่วงระยะเวลาที่เป็นปัจจุบันซึ่งมันน้อยมากเนี่ยขณะที่อาตมาพูดพูดจบก็เป็นอดีตพูดจบแต่ละคำก็เป็นอดีตแต่ในขณะที่เป็นปัจจุบันอยู่เนี่ยมันทำความทุกข์ไม่ได้มันทำให้เราทุกข์ไม่ได้ดังนั้นพระองค์จึงให้เราเนี่ยอยู่กับปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันไม่ไปอยู่ในอดีตไม่ไปอยู่ในอนาคตถ้าเราอยู่ในปัจจุบันมันทุกข์มันไม่มีโอกาสที่จะมาทำอะไรเราได้ดังนั้นถ้าเราไม่คิดสักอย่างนะทุกอย่างก็จบดังนั้นเราจะทำอย่างไรล่ะไม่คิดหรือถ้าเกิดว่ามันจะเป็นต้องคิดก็รู้ทันความคิดของเรารู้ทันความคิดของเราว่าไอ้ขณะนี้เราคิดอะไรถ้ารู้ทันมันเราคิดอะไรคิดดีหรือคิดไม่ดีหรือว่าคิดกลางๆคิดกลางๆเนี่ยเพราะฉะนั้นสังขารจึงเป็นตัวที่ทำให้เราทุกข์มากที่สุดสังขารนี่นะทำให้เราทุกข์มากที่สุดถ้าเราหยุดความคิดได้ไม่คิดเราก็จะไม่ประสบกับความทุกข์และตัวสุดท้ายวิญญาณคือความรู้อันนี้ก็นำมาซึ่งความทุกข์เรารู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเช่นเวลาเรารู้ทางตาเราเห็นคนนี้เราจำได้เราเห็นคนนี้เราจำได้เราอยากได้เราเห็นแล้วเราอยากได้เมื่อไม่ได้มันก็ทุกข์เราเห็นไอ้คนนี้มันเคยทำร้ายเราไปเจอไอ้คนที่เราไม่ชอบมันก็เกิดความกังวลใจเป็นโดยเฉพาะถ้าเป็นศัตรูเรากลัวว่ามันจะมาทำร้ายเรานะถ้าเราเห็นหรือเราได้ยินอะไรบางสิ่งบางอย่างถ้าเราไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไรใช่ไหมเหมือนมีคนมาด่าเรามา7 วันที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไรเราไม่เห็นทุกข์เลย7 วันที่ผ่านมาไม่เป็นไรแต่ถ้ามีคนมาบอกว่าไอ้คนนั้นมันด่าเราเนี่ยทุกข์ทันทีเลยทุกข์ทันทีเลยพอรู้เท่านั้นแหละรู้จากปากคนอื่นด้วยนะไม่ใช่เรารู้จากปากคนที่มันด่าเราหรือคนที่นินทาเราเนี่ยมันก็นำความทุกข์มันได้เลยดังนั้นคำว่าวิญญาณคือความรู้เช่นตาก็เรียกว่าจักขุวิญญาณรู้ทางตาโสตวิญญาณรู้ทางหูฆานวิญญาณรู้ทางจมูกรู้ทางกลิ่นว่าเป็นกลิ่นอะไรแล้วก็รู้ทางลิ้นรู้ทางลิ้นชิวหาวิญญาณแล้วก็รู้ทางกายคือการสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงแล้วก็รู้ทางใจคือมโนวิญญาณเนี่ยเรารู้ทางใดก็ตามเนี่ยสิ่งเหล่านั้นก็จะนำความทุกข์มาสู่เราบางเรื่องนะบางเรื่องแต่บางเรื่องก็รู้แล้วเราอาจจะดีใจบางเรื่องบางสิ่งเราเห็นแล้วเราอาจจะดีใจ
นะทั้งดีใจก็ดีทั้งที่เราไม่ถูกใจก็ดี มันก็ล้วนเป็นทุกข์เช่นเวลาเราเห็นอะไรที่เราชอบใจเนี่ยพอสิ่งนั้นมันหายไปสิ่งนั้นมีใครมาบังเราก็เกิดความทุกข์แล้วหรือเราได้ยินอะไรก็ตามเราได้ยินอะไรก็ตามก็มันมีส่วนหนึ่งที่จะนำความทุกข์มาสู่เรานะสรุปแล้วโยมในขันธ์ห้าเนี่ยรูปก็เป็นความทุกข์ทางกายส่วนเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเป็นความทุกข์ทางใจนะสรุปแล้วที่เราทุกข์มันนะเพราะเราไปยึดมันเองยึดว่าเป็นของเราไงยึดว่าเป็นของเราดังนั้นเราจะได้ยินบ่อยๆใช่ไหมว่าเวลาพระกรรมฐานเขาเข้าไปในป่าในดงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปเป็นไข้เรียกไข้ป่าหรือไข้มาลาเรียเนี่ยเวลาเกิดเป็นไข้มาลาเรียมามันก็จะเกิดความทุกข์แต่บางทีบางอย่างเนี่ยเขาสามารถเขาจะแยกแยะระหว่างรูปกับนามได้นะเขาแยกแยะได้เมื่อแยกแยะได้เนี่ยเขาก็จะไม่ทุกข์ถ้าทำถึงขั้นนั้นแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีความทุกข์เกี่ยวกับทางกายเลยเขาสามารถแยกแยะได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะทุกข์ทางใจกันแต่ว่าศีลห้าขันธ์ห้าเนี่ยสรุปแล้วเราทุกข์เพราะความยึดมั่นนะมีคำบาลีที่เราทำวัดกันทำวัดแปลท่านบอกไว้ชัดเจนว่านะสังคิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขาเนี่ยก็แปลว่าโดยย่ออุปาทาขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์นะอุปาทาขันธ์ก็คือความยึดมั่นยึดว่ามันเป็นของเราตัวเราเนี่ยที่เราเห็นก็คือเราเห็นเราเจ็บเราปวดนะเราดีใจนะเรายึดว่าเป็นตัวของเราเราไม่ได้คิดว่ามันเป็นธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นตามสภาวะของมันแต่เรายึดว่าเป็นของเราทำไมคนอื่นตายเป็น40,000 50,000เนี่ยทำไมเรารู้สึกอย่างมากก็แค่สังเวชใจแต่ไม่ทำไมไม่ร้องไห้เนี่ยทุกวันนี้เขายิงกันระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยตายทุกวันตายทุกวันในตะวันออกกลางปาเลสไตน์ตอนนี้ก็ตายกันเป็นตก50,000กว่าทำไมเราเฉยก็ไม่เฉยบางท่านก็อาจจะเกิดความสังเวชใจว่าทำไมมนุษย์เราจะอยู่ดีๆกันไม่ได้เนาะทำไมต้องเบียดเบียนรังแกกันนะทำไมเรารู้สึกไม่รู้สึกเสียใจแต่คนตายเป็นต้อง50,000เรายังรู้สึกเฉยๆนะอย่างมากก็สังเวชแต่ญาติเราเสียคนเดียวเนี่ยแม่เราเสียคนเดียวเราร้องไห้ไปเป็นเดือนเป็นวันเป็นปีเราเสียใจมากนะเพราะมันมีความเกี่ยวข้องเรายึดยึดเราเป็นของเราทั้งที่ตามธรรมชาติตามธรรมชาติก็คือต่างคนต่างคนต่างคนต่างจิตต่างคนต่างวิญญาณกันไอเหตุที่ต้องมาเจอกันเพราะว่าเราทำกรรมร่วมกันมาไว้จึงจะได้ยินบ่อยๆว่าโลกนี้ไม่มีอะไรบังเอิญเพราะเราได้สัมพันธ์กันมาเคยเป็นญาติกันเคยเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเพราะเรายึดมั่นนะเรายึดมั่นว่าคนนั้นเป็นลูกคนเรายึดมั่นว่าคนนี้เป็นแฟนเรายึดมั่นว่าคนนั้นเป็นเพื่อนนะเป็นของเรานะตัวอุปาทานนี่แหละสำคัญที่สุดนะที่เป็นเหตุให้เราทุกข์ดังนั้นพุทธเจ้าจึงบอกว่าอ่าว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์แล้วถามว่าในอุปาทานขันธ์ห้ามีอะไรบ้างก็มีรูปูปาทานขันโทนะขันธ์ตั้งแห่งความยึดมั่นก็คือรูปนะเราทุกข์เพราะรูปนะเราทุกข์เพราะรูปเวทนูปาทานขันธาทุกนะขันโทขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนาสัญญูปาทานขันโทนะขันโทขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญาสังขารูปาทานขันโทขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขารแล้วก็วิญญาณูปาทานขันโทขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณนี่แหละทั้งห้ามันตัวทุกข์เพราะเรายึดมั่นเนี่ยที่พุทธเจ้าบอกว่าที่เราทุกข์เพราะเราไปยึดมั่นยึดมั่นในรูปยึดมั่นในเวทนายึดมั่นในสัญญายึดมั่นในสังขารยึดมั่นในวิญญาณดังนั้นพระองค์ก็จึงบอกให้พวกเราว่าเพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้นะจึงนะพระผู้มีพระภาคเจ้าตอนที่ทรงพระชนม์อยู่ท่านจะแนะนำสาวกทั้งหลายว่าให้คิดอย่างนี้ว่าถ้าเราคิดอย่างนี้ได้
มันจะไม่ทุกข์คิดยังไงอ่ะคิดว่ารูปเนี่ยมันไม่เที่ยงนะก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะวันหนึ่งไม่เขาก็เรานะถ้าเขาตายจากเราไปนะหรือโยมมีของบางอย่างนะถ้ามันจากเราไปแสดงว่ามันหายหรือว่ามันขาดเราทิ้งไปในถังขยะถ้าเราถ้าถ้าเราจากมันไปแสดงว่าเราตายนั่นเองครับมันไม่เที่ยงเวทนาอนิจจาเวทนาก็ไม่เที่ยงสัญญาอนิจจาสัญญาก็ไม่เที่ยงสังขาราอนิจจาสังขารก็ไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณก็ไม่เที่ยงรูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาอนัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาอนัตตาสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขาราอนัตตาสังขารไม่ใช่ตัวตนวิญญาณังอนัตตาวิญญาณไม่ใช่ตัวตนสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสัพเพธรรมาอนัตตาติธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนเนี่ยแต่เราคิดกันไม่ได้ไงโยมเราคิดกันไม่ได้คิดกันไม่ทันเราไม่เหมือนพระที่หลวงปู่มั่นหลวงปู่แหวนท่านคิดได้แต่ท่านจึงไม่ได้เกิดความทุกข์ถ้าเราคิดได้หรือเราเห็นมันเห็นด้วยสัจธรรมที่เราปฏิบัติเห็นด้วยกรรมฐานที่เราปฏิบัติเราก็จะไม่ทุกข์มันมีวันหนึ่งอาตมาได้ดูคลิปของหลวงพ่อหลวงตามหาบัวท่านตอบคำถามมีคนมาถามท่านว่าทำไมเราเชื่อมั่นว่าหลวงปู่แหวนท่านได้สำเร็จไม่รู้จะสำเร็จขั้นไหนก็ตามเราไม่รู้หรือว่าเราก็มีความเชื่อมั่นว่าหลวงตามหาบัวนั้นท่านเป็นพระอริยะแต่ไม่รู้ว่าอริยะชั้นไหนทำไมต้องสูบบุหรี่ทำไมต้องกินหมากเนี่ยท่านอธิบายมาว่าไอการที่เรากินหมากสูบบุหรี่เป็นเรื่องของสังขารแต่จิตใจท่านไม่ได้ใจของท่านไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อันนี้ท่านอธิบายนะท่านอธิบายอย่างนั้นเหมือนกับร่างกายของเราเนี่ยเป็นพระอรหันต์หรือเป็นอะไรก็ต้องการอาหารถามว่าติดอาหารใช่ไหมเสพติดอาหารใช่ไหมมันก็ไม่ใช่มันเป็นเรื่องของสังขารไม่ใช่เรื่องของจิตใจแต่เป็นเรื่องของรูปท่านอธิบายไว้อย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายไอ้ที่เราทุกข์กันอยู่เนี่ยมันทุกข์เพราะขันธ์ห้านี่แหละที่ทำอย่างไรล่ะไอ้ขันธ์ห้ามันถึงจะไม่เกิดนะครับจะพูดง่ายๆก็คือทำอย่างไรมันจะไม่เกิดเพราะถ้าเกิดว่ามันมีขันธ์ห้าขึ้นมาแล้วเนี่ยอย่างไรมันก็ต้องทุกข์หลังจากไรมันก็ต้องทุกข์ทำยังไงถึงจะไม่ให้เกิดขันธ์ห้าก็คือต้องปฏิบัติไปจนถึงขั้นเป็นพระอรหันต์หรือไม่ต้องถึงพระอรหันต์ในเบื้องต้นเป็นโสดาบันก็กำหนดได้เลยว่าเราปิดอบายแล้วเราจะไม่ไปตกอบายแล้วปิดอบายเลยทำอย่างไรถึงจะปิดอบายก็จะต้องปฏิบัติให้ได้เป็นโสดาบันเพราะการที่จะเป็นโสดาบันแล้วก็จะกลับมาเกิดอย่างมากก็ไม่เกิน7 ชาติไม่เกิน7 ชาติเรียกว่ามุ่งหน้าไปสู่พระนิพพานอย่างเดียวเข้ากระแสแห่งพระนิพพานแน่นอนเป็นหลักประกันเลยเป็นหลักประกันที่จะไม่ไปกลับมาเกิดไปตกอบายภูมิแล้วตามสุดก็แค่มนุษย์นั่นเองแล้วก็ไม่เกิน7 ชาติหรือถ้าเป็นสกิทาคามีก็ประมาณ3 ชาติถ้าเป็นพระอนาคามีแล้วไม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วจะได้สำเร็จอยู่ในชั้นใดชั้นหนึ่งในสุทธาวาสภูมิ5เมื่อเป็นพรหมเราจะปฏิบัติอย่างไรคือเป็นหลักประกันของเราแต่ตราบใดถ้าเรายังมีอัตภาพความเป็นมนุษย์เราไม่สามารถที่จะพ้นจากความทุกข์ตรงนี้ได้นอกจากเราจะปฏิบัติจนแยกรูปแยกนามได้เอาเวทนาออกไปจากสังขารนะมันก็จะไม่เกิดความทุกข์หรือรู้เท่าทันของความทุกข์ก็ทำอะไรเราไม่ได้นะเหมือนกับความผิดหวังแต่มาเชื่อว่าหลายคนมีความหวังไว้หลายๆอย่างแต่ก็ผิดหวังมันทำไมถึงผิดหวังเพราะเราหวัง
ถ้าเราไม่อยากผิดหวังเราก็อย่าหวังเมื่อเราไม่หวังความผิดหวังก็ไม่มีแต่ถ้าเราหวังเนี่ยมันก็50-50อาจจะสมหวังก็ได้อาจจะผิดหวังก็ได้เหมือนกันถ้าเราไม่อยากมีความทุกข์นะไม่อยากมีความทุกข์ก็อย่าให้มันก็อย่าเกิดพอเราเกิดแล้วมันก็ต้องมีความทุกข์นะอีกอย่างหนึ่งสิ่งต่างๆเราต้องมองให้มันเป็นเรื่องของสภาวะของของธรรมชาตินะเหมือนกับความตายเนี่ยนะเหมือนกับความตายเราต้องมองให้เป็นเรื่องของธรรมดาถ้าเรายังมองเป็นเรื่องของธรรมดาไม่ได้นะเราจะทุกข์เราต้องคิดว่าเราไม่ใช่ตายเฉพาะญาติเราไม่ใช่ตายเฉพาะพ่อเราไม่ใช่ตายเฉพาะแม่เราคนอื่นก็ตายเหมือนกันน่ะเกิด1ก็ตาย1เกิด2ก็ตาย2เกิด10ตาย10เกิด100ตาย100เกิด1,000ตาย1,000สรุปแล้วเกิดเท่าไรก็ตายเท่านั้นสิ่งเหล่านี้เราคิดเป็นเรื่องธรรมดาตราบใดถ้าเรายังคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาไม่ได้มันก็จะทุกข์ก็จะเสียใจนะอันนี้ถ้าเราต้องทำใจให้ได้แล้วถ้าเราทำใจได้ความทุกข์ที่เกิดจากความพลัดพรากก็ทำอะไรเราไม่ได้ต้องคิดเป็นธรรมดาธรรมดาอย่าว่าแต่ญาติเราเลยนะคนที่มีบุญคุณอย่างพระมหากษัตริย์มีมีคุณูปการอย่างอ่าพระพุทธเจ้ายังอยู่ไม่ได้อะแล้วเราเป็นใครล่ะแล้วก็ญาติเราเป็นใครพ่อเราเป็นใครแม่เราเป็นใครล่ะก็ขนาดพระพุทธเจ้ายังอยู่ไม่ได้อะนะแล้วก็ถ้าเรามีญาติเราที่เสียไปจะเป็นหรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้มันตายจากไปเราเสียใจนะก็ขนาดคนดีๆมันก็ยังอยู่ไม่ได้คนเก่งๆก็ยังอยู่ไม่ได้นะแล้วเราเป็นใครญาติเราเป็นใครมันก็ต้องตกอยู่ในกฎเดียวกันหมดไม่มีข้อยกเว้นนะเหมือนก็ถ้าเราอยู่กลางฝนถ้าฝนมันตกเนี่ยถ้าไม่มีร่มมาบังเนี่ยทุกคนก็ต้องเปียกฝนเหมือนกันหมดนะเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นเราต้องนึกให้ได้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นตามเหตุตามปัจจัยของมันถ้าเราสามารถคิดอย่างนี้ได้เนี่ยความทุกข์มันจะทำอะไรเราไม่ได้เลยนะญาติโยมนะเอาละวันนี้อาตมาได้บรรยายในเรื่องของขันธ์ห้ามันทำให้เราทุกข์อย่างไรขันธ์ห้ามันทำให้เราทุกข์อย่างไรก็คงจะมีความเข้าใจแล้วนะว่าการที่เรามีขันธ์ห้าเนี่ยมันก็ทุกข์ตามตามเหตุตามปัจจัยของมันรูปคือร่างกายสังขารเรามันจะทุกข์เพราะการเจ็บป่วยทุกข์เพราะการบาดเจ็บนะแล้วก็ไอ้ทุกข์ตรงนี้นะรูปเนี่ยมันสามารถทำให้เราเสียชีวิตได้เลยนะโยมเคยได้ยินไหมเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าใครได้รับอุบัติเหตุรถยนต์หรือว่าถูกยิงอะไรก็ตามเนี่ยจะมีคำหนึ่งที่โยมจะฟังอยู่ประจำก็คือทนพิษบาดแผลไม่ได้ใช่ไหมทนพิษบาดแผลไม่ได้มันก็ทำให้เราต้องเสียชีวิตแต่เพราะฉะนั้นรูปนี้ก็สำคัญแต่ถ้าบางคนที่มันทำไมโอ้โหปาฏิหาริย์รอดมาได้นะอุบัติเหตุขนาดนั้นรถพังขนาดนั้นตัวเองก็ประสบอุบัติเหตุป่วยเจ็บขนาดนั้นทำไมไม่ตายเพราะเขาทนได้นะแต่ที่มันตายก็เพราะว่าทนพิษบาดแผลไม่ได้โยมเคยได้ยินใช่ไหมเนี่ยนะร่างกายเราก็มันจะทุกข์ในรูปแบบของทุกข์กายไอ้ส่วนทั้งอีก4อย่างคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะมันทุกข์ทางใจแต่ทุกข์ทางใจเนี่ยมันไม่มันจะหนักกว่าทุกข์ทางกายนะทุกข์ทางกายเราก็หาวิธีการที่จะแก้ได้โดยการกินยารักษาบาดแผลอะไรไปถ้าเราเป็นนะแต่ถ้าทุกข์ทางใจยาก็มีก็คือยาก็คือกรรมฐานนี่แหละนะยาก็คือกรรมฐานแต่ถ้าเรามีบาดแผลเรามีบาดแผลนะเราก็เอายาเหลืองยาแดงมาทานนะบรรเทาเพื่อความทุกข์ออกไปส่วนเวลาเราทุกข์ทางใจยาที่จะมาบรรเทาทุกข์ทางใจของเราก็คือกรรมฐานนะโดยเฉพาะการไม่คิดเนี่ยทำให้เอาจิตหางานให้จิตมันไปเกาะในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งนะตามที่ครูบาอาจารย์ได้แนะนำนะในขณะที่จิตเราอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเนี่ยความทุกข์ความกังวลต่างๆมันก็มาแทรกไม่ได้
มันจะแทรกไม่ได้นอกจากเวลาเราเผลอเท่านั้นเองพอเผลอเราไปคิดเรื่องเก่ามันก็จะนำความทุกข์มาให้นี่ก็คือเราทุกข์เพราะเรามีขันธ์ห้าแต่โดยเฉพาะเราไปยึดมันว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นของเราเป็นของเราพอยึดว่าเป็นของเราปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดความหวงแหนใช่ไหมมันเป็นของเราจริงๆหรือแม้แต่ร่างกายของเรามันก็ไม่ใช่ใช่ไหมต้องเป็นของเราจริงๆเนี่ยใครอยากจะเจ็บใครอยากจะแก่ใครอยากจะตายมันต้องบังคับบัญชาได้แต่มันไม่ใช่ของเราไงมันจึงบังคับบัญชาไม่ได้โยมนึกถึงความจริงเนี่ยโยมมีบริษัทมีลูกน้องเนี่ยโยมจะใช้งานเขาอย่างไหนก็ได้แต่ถ้ามันไม่ใช่ลูกน้องโยมเนี่ยโยมก็ใช้ไม่ได้ดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ของเราไงถ้าเป็นของเราใครอยากจะแก่ถ้าเป็นของเราจริงใครอยากจะเจ็บแต่ถ้าเป็นของเราจริงใครอยากจะตายนะมันไม่ใช่ไงไอ้ที่เราทุกข์เพราะเราไปยึดว่าเป็นของเราอันนี้ค่อยๆทำนะโยมไม่ใช่ทำง่ายๆหรอกไอ้พูดก็พูดได้แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะทำได้ง่ายๆแต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าทำไม่ได้เพราะมีคนทำให้เราเห็นแล้วนะครูบาอาจารย์ทำให้เราเห็นแล้วนะบางคนบางพระบางรูปป่วยทั้งปีแต่ความเจ็บป่วยเหล่านั้นไม่สามารถที่จะไปกระเทือนทั้งจิตใจได้มันป่วยก็ป่วยกับสังขารร่างกายไป3 วันเข้าโรงพยาบาลโยมสังเกตไหมหลวงพ่อคูณน่ะตอนหลังๆมาเนี่ยเข้าแต่โรงพยาบาลนะแต่ท่านก็ไม่ได้ทุกข์เพราะว่าแต่ท่านมีธรรมะเพียงพอที่จะบรรเทาความทุกข์ทางร่างกายและทางจิตใจแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไรจะหายาเม็ดนี้ให้เจอจะต้องค้นยาเม็ดนี้ให้ได้ที่จะมาบรรเทาความทุกข์ทางใจเรายาที่เราพาราเซตามอลหรือจะเป็นไทลานอลเนี่ยมันก็แก้ปวดหัวแก้ปวดแก้ไข้แต่มันไม่สามารถที่จะมาทำให้ใจเราหมดเวทนาได้นะหมดความทุกข์ได้เราต้องหาเม็ดยาเม็ดนี้ก็คือกรรมฐานนี่แหละเราต้องค้นให้เจอนะปฏิบัติให้ได้ถ้าเราสามารถปฏิบัติได้เราก็จะไม่มีความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางใจก็ขอฝากท่านทั้งหลายไว้และวันนี้อาตมาได้บรรยายธรรมในเรื่องของเราทุกข์เพราะขันธ์ห้าอย่างไรก็เห็นว่าสมควรกับการละเวลาก็จะขอยุติการบรรยายธรรมไว้แค่นี้ในแค่นี้ก่อนต่อไปก็เรามาค้นหาเม็ดยาที่จะมาบรรเทาความทุกข์ทางใจของเราก็คือกรรมฐานนั้นนะขอให้ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจให้พบให้เจอเม็ดยาเม็ดนั้นที่จะมาบรรเทาความทุกข์ทางใจของเรานะเราก็จะได้ไม่มีความทุกข์ต่อไปจนกว่าจะได้หมดเวลาแล้วก็จะได้พาท่านทั้งหลายได้กรวดน้ำแล้วก็แผ่ส่วนบุญกุศลให้กับผู้อื่นเป็นลำดับสุดท้ายต่อไป